TL 494คาร์ดีมอสตอน3นะนี่เราเปลี่ยนเป็น 5.6 นะรับประกัน 200K ของเก่ามา140นี่นะแล้วก็ไฟตรงนี้เปลี่ยนเป็น9 โวลต์นะยิ่งล็อกเกตอะให้มันเต็มๆนะตรงนี้ก็ใช้บูทแท็บแบบ2110เลยทำงานได้นะใช้ความถี่เปลี่ยนนะ200Kใช้ได้จริงนะมิซิ่งก็ยังไม่ใส่นี่ลองที่68 โวลต์